วันนี้มันเซลฟี่เร็วเร็ววันนี้มันเซลฟี่เร็วเร็วร่องลุกวันนี้ปล่อยร่องลุกปล่อยเกินไหมno
กล้องพ่อดีๆลูกฝืนไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรลูกนะโบนี่ฝืนไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรลูกโบนี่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 ดูโบนี่มันทำผมเสี้ยนปักมือโบนี่เฮ้ยดูสิ่งที่มันทำผมมันไม่รู้ตัวเลยเสี้ยนปักมือครับเอาออกยากอีอุ้ยดูมันล้มลุกคุกคานเพราะไอ้หมาโอ้เสี้ยนครับผมจิกหายโบนี่ต้องหาหนามมาบ่งออกเจ็บเพราะหมาจริงๆวันนี้หมาอกตัญญูมีไหมล่ะหนามเนี่ยต้นไผ่ต้องมีหนามสิเจอละหนามยอกเอาหนามบ่งไอหมาตัวร้ายมันไม่รู้ตัวเลยมันทำผมเจ็บนั่งลงเลยยังมาทำตาใสอีกโอ้ยตอนล้มนั่นแหละเส้นเสื้อเลือดไม่ได้เนี่ยอุ้ยมันออกเยอะเล็ดเฮ้ยโบนี่โอ้ยวิ่งล้มมือไปตะปบโดนไม้เจ้าเสี้ยนตำมานี่เลยโบนี่ไอหมายอดอกตัญญูโอ้ยแสบดูสิ่งที่ทำดู